เล่นเกมปี 2025 ความละเอียด 1K 2K 4K เลือกการ์ดจอ RTX 50 รุ่นไหนดีจะได้ไม่หลังหักวันนี้เราพาไปดูกันครับกับการ์ดจอที่รายเรียงอยู่ตรงหน้าทุกท่านเลยไล่มาตั้งแต่ตัวเล็กสุด RTX 5050 RTX 5060 RTX 5060 Ti RTX 5070 RTX 5070 Ti RTX 5080 และ RTX 5090 ที่ผมยิ้มนี่ที่ผมขำนี่ไม่ใช่อะไรนะฮะแม่งโคตรเยอะเลยจริงๆยังมีรุ่นย่อยอีกเยอะมากแต่วันนี้เราหยิบยกเอารุ่นหลักมาให้ได้ดูกันนะครับกับ RTX 50 ทุกรุ่นที่มีขายในท้องตลาดและเราเตรียมหัวข้อมาแบบแน่นหนามากและเราเตรียมผลเทสมาให้ดูกันแบบจุกๆกันเลยเทสกันแบบเป็นอาทิตย์ฮะกว่าจะได้คอนเทนต์นี้ออกมาผมตั้งใจทำมากๆเลยนะถ้าใครชื่นชอบก็กดกระดิ่งกดไลค์กด Subscribe เอาไว้ด้วยแล้วกันเราจะได้มีกำลังใจทำคอนเทนต์ดีๆแบบนี้มาให้เพื่อนๆได้รับชมกันนะฮะเรามาเริ่มต้นกับการทำความรู้จักการ์ดจอในแต่ละตัวกันเลยนะครับเรามาเริ่มต้นจากตัวจิ๋วที่สุดเลยตัวเล็กที่สุดในตลาดตอนนี้ก็คือ RTX 5050 ครับสำหรับตัวนี้ราคาอยู่ประมาณช่วง 9,000 ไม่เกินหมื่นนะเป็นตัวน้องเล็กที่สุดมีคูด้าอยู่ที่ 2,560 หน่วยครับกินไฟสูงสุดของตัวการ์ดอยู่ที่ 130 วัตต์แนะนำ power supply อยู่สัก 500 ถึง 550 วัตต์ก็สบายๆเลยนี่น้องเล็กสุดครับถัดมาครับเป็น RTX 5060 ซึ่ง RTX 5060 นี่ก็เป็นตัวยอดนิยมที่ผมเชื่อว่าคนเล่นคอม 100% ต้องรู้จักตัวนี้หมดนะครับสำหรับซีรีส์นี้เป็นตัวคุ้มค่าครับราคาเพื่อนๆสามารถหาซื้อได้ในช่วงราคาไม่ถึงหมื่นกันแล้วถ้าใช้โค้ดส่วนลดเนาะตัวนี้มีคูด้าอยู่ที่ 3,840 หน่วยและกินไฟอยู่ประมาณ 145 วัตต์แม็กซิมัมของเขานะครับใช้ power supply ช่วงไม่เกิน 550 วัตต์ถึง 600 วัตต์สบายๆเลยส่วนตัวนี้ครับจะเป็น RTX 5060 Ti เนาะซึ่งจะมี2รุ่นย่อยด้วยกันนะครับนี่มีรุ่น RAM 8 GB และ RAM 16 GB ทั้งคู่ครับจะมีสเปคที่เหมือนกันหมดเลยไม่ว่าจะเป็นคูด้าอยู่ที่ 4,608 ยูนิตนะครับกินไฟสูงสุดอยู่ที่ 180 วัตต์ต่างกันที่ RAM ครับตัวด้านบนเป็น RAM 8 GB ตัวด้านล่างครับเป็น RAM 16 GB ตัวด้านบนก็เน้นไปทางเล่นเกมตัวด้านล่างครับเน้นเล่นเกมด้วยเน้นทำงานด้วยนะครับราคาทั้งคู่อยู่ช่วงประมาณหมื่นต้นๆนะครับถ้าใส่โค้ดส่วนลดสำหรับ 5060 Ti ส่วนตัวล่าง 5060 Ti ที่เป็น RAM 16 GB ถ้าใส่โค้ดส่วนลดอยู่หมื่นกลางๆนั่นเองนะ power supply ทั้งคู่ก็ประมาณสัก650 วัตต์เหลือๆเลยส่วนอีกตัวหนึ่งนี่5070นะครับ RTX 5070เนี่ยก็ต้องบอกว่าเป็นอีกหนึ่งการ์ดที่ราคาดีสำหรับเหล่าเกมเมอร์งบระดับกลางนะครับคูด้าเข้ามาที่ 6,144 หน่วยนะ RAM ตัวนี้อยู่ที่ 12 GB เป็น GDDR7 แล้วก็ตัวนี้จะแตกต่างกับตัวอื่นตรงที่ต้องใช้หัวเชื่อมต่อ PCIe 5.0 ขึ้นไปแล้วก็จะกินไฟสูงหน่อยอยู่ที่ 250 วัตต์สำหรับเจ้าการ์ดตัวนี้ราคาของการ์ดจะอยู่ที่ประมาณ 20,000 ต้นๆนะครับหรือถ้าใส่โค้ดส่วนลดจะอยู่ในช่วงประมาณหมื่นปลายๆก็มีให้เห็น 18,000-19,000 ก็ยังพอซื้อได้ในช่วงส่วนลดช่วงลดราคานะครับตัวนี้ก็จะใช้ power supply ประมาณสัก700 วัตต์ขึ้นไปนะถึง750 วัตต์ส่วนตัวนี้ครับ5070 Ti ก็เป็นอีกหนึ่งตัวที่จัดอยู่ในกลุ่มกลางค่อนสูงไปแล้วสำหรับตัวนี้ราคาของการ์ดจะอยู่ประมาณช่วง 30,000 บาทบวกลบนะครับสำหรับตัวนี้ก็จะมีคูด้าอยู่ที่ 8,960 ยูนิตนะฮะแล้วก็ตัวการ์ดเองกินไฟอยู่ประมาณ300 วัตต์แนะนำ power supply ไว้อยู่ที่850 วัตต์ขึ้นไปนะครับแล้วก็ตัวนี้เป็นตัวที่ส่วนตัวผมมองว่าคุ้มค่าที่สุดสำหรับคนที่งบเยอะหน่อยกินไฟอยู่ที่360 วัตต์แล้วก็คูด้าอยู่ที่ 1752 ยูนิตนะครับต้องบอกว่าตัวนี้เป็นตัวที่ผมก็มีในครอบครองเหมือนกันสำหรับ RTX 5080 RAM ที่ใส่ให้มาเป็น GDDR7 16 GB นะครับราคาซื้อได้ต่ำสุดช่วง 30,000 ปลายๆถึง 40,000 ต้นๆนะฮะpower supply แนะนำ850 วัตต์ขึ้นไปถึง 1,000 วัตต์ก็จะดีนะครับเป็นรุ่น long top เนาะแล้วก็ตัวท็อปที่สุดในวันนี้นะครับเป็น RTX 5090 เนาะซึ่ง 5090 ก็จะเป็นตัวที่เมื่อก่อนนะฮะช่วงเปิดตัวอยู่หลักแสนไปถึง120,000 130,000 ถึง 200,000 ก็มีซึ่งตัวนี้จะเป็นการ์ดที่โหดที่สุดในซีรีส์ RTX 50 ราคาตอนนี้สามารถจับต้องได้ในช่วงประมาณสัก 70,000 ไป 80,000 ไปถึงหลักแสนตัวนี้นะครับกินไฟอยู่ที่ 575 วัตต์แนะนำ power supply อยู่ในช่วงสักประมาณ 1,200 วัตต์ขึ้นไปมาพร้อม RAM สุดโหด 32 GB แล้วก็ขนาดของการ์ดจะใหญ่กว่าตัวอื่นๆทรงประสิทธิภาพที่สุดกันเลยนะครับเรามาแนะนำการ์ดทั้งหมดกันตรงนี้เรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวเราตามไปดูในแต่ละรูปแบบของการเล่นเกมไม่ว่าจะเป็น Full HD 2K และ 4K กันว่าตัวไหนจะเหมาะกับการเล่นเกมความละเอียดเท่าไหร่เดี๋ยวตามไปดูเลย
เกม Full HD ใช้รุ่นไหนดีวันนี้เราเตรียมมาให้ดูทุกคนทราบกันดีอยู่แล้ว5050 5060 5060 Ti แยกรุ่นย่อยเป็น2รุ่นนะครับสำหรับเกม Full HD ก็คือ 1920 คูณ 1080 พิกเซลนะครับผมขอนำเสนอการ์ดจอรุ่นเริ่มต้นสำหรับความละเอียดระดับ Full HD นะครับนั่นก็คือ RTX 5050 นะครับสำหรับ RTX 5050 เนี่ยจะจัดอยู่ในตัวเริ่มต้นก็คือตัว Entry สุดตัวต่ำสุดของซีรีส์50กันเลยซึ่งความสามารถของเขาสามารถเล่นเกมในระดับ Full HD ได้ทุกเกมแต่ปรับสุดแล้วเฟรมเรทยังต่ำกว่า60ถ้าคุณไม่ใช้เฟรมเจเนอเรชันนะครับดังนั้นถ้าคุณอยากจะได้เฟรมดิบๆ RTX 5050 ยังทำได้ไม่ดีมากนักในเกม AAA ยังต้องพึ่งพาเฟรมเจเนอเรชันอยู่ผมเลยจัดแรงค์ RTX 5050 เอาไว้เป็นตัวเริ่มต้นของ Full HD ครับแต่สำหรับตัวที่อยู่ในระดับกลางแน่นอนครับตัวนี้คือการ์ดจอรุ่นยอดนิยมในการเล่นเกม Full HD ผมขอใช้ตัวนี้เลยนะฮะ RTX 5060 พลังดิบของเขาเพียงพอกับการเล่นเกมที่เป็น AAA แบบไม่เปิดเฟรมเจเนอเรชันหรือ Multi เฟรมเจเนอเรชันกันได้นะครับไม่ว่าจะเป็นเกมอย่าง Stellar Blade ไม่ว่าจะเป็น Cyberpunk หรืออื่นๆอีกมากมายตัวนี้ผมจัดให้อยู่สำหรับคนเล่นเกม Full HD ในช่วงกลางไปจนถึงระดับสูงกันเลยนะปรับกราฟิกสูงได้โดยที่ไม่ต้องพึ่งเฟรมเจเนอเรชันและพอเปิดเฟรมเจเนอเรชันหรือ Multi เฟรมเจนเบสเฟรมมันก็เยอะเพียงพอที่ทำให้เล่นเกมได้แบบ Input lag ต่ำๆเล่นได้สมูทแถมราคายังผมว่าเหมาะสมคุ้มค่ากันอีกด้วยแต่ถ้าเพื่อนๆมีงบประมาณสูงหน่อยแล้วมองว่าเป็นเหล่า e-sport player หรือคนที่ต้องการรีดเฟรมเรทพลังดิบของมันโดยที่ไม่ต้องเปิดเฟรมเจนแล้วได้เฟรมสูง5060 Ti คือคำตอบที่ดีนะครับถ้าเป็นระดับ Full HD ผมมองว่า5060 Ti ที่เป็น RAM 8 GB เพียงพอแล้วถ้าต้องการพลังดิบแต่ถ้าอยากจะรีดเฟรมแบบเปิด Multi Frame Generation แบบชันลูดสูงโปร่งเอาเฟรมแบบเทพๆไปเลยต้องเป็นรุ่น16 GB เพราะเวลาเราใช้งาน AI Multi Frame Gen ต่างๆเนี่ยสิ่งหนึ่งที่ต้องกินเพิ่มเติมมาก็คือตัว RAM ของการ์ดจอนะครับ RAM 8 GB ถ้าเปิดเฟรม Gen ไม่พอนะกินแม็กสุดไปแล้วนะครับดังนั้นแนะนำเป็น16 GB ถ้ามีงบประมาณเพียงพอดังนั้นสรุปตรงนี้เลยนะครับเริ่มต้น5050ในฝั่งของ Full HD ถ้าจะเอาระดับกลางๆไปค่อนสูงก็เป็น 5060 และถ้า Maximum สุด 5060 Ti โดยเฉพาะตัว 16 GB เดี๋ยวผลเทสมีให้ดูตามไปดูกันเลยI'm in a hurry. What the hell is this? An explosion of paint! You stink of junk food. Huh? Bravo 1. You can't go down here! I need to be more careful. Decoding enemy signal! Be advised, enemy troops are attacking objective Alpha.
แล้วเกม 2K ล่ะแบบไหนดีเรามาเข้าสู่นี่เลยการเล่นเกมในรูปแบบ 2K กันการ์ดจอมีมาจัดแรงค์ 5060 Ti ไปจนถึง 5070 นะครับถ้าคุณจะเล่นเกมในรูปแบบ 2K แบบเริ่มต้นไปจนถึงระดับกลางๆผมแนะนำเป็น RTX 5060 Ti ที่เป็นตัว RAM 8 GB ถ้ามีงบจำกัดตัวนี้ถือว่าเล่นได้ดีในระดับหนึ่งนะครับแต่ถ้าคุณเกิดอยากจะได้เฟรมเรทที่สูงขึ้นเปิด Multi Frame Generation มากขึ้นเหมือนที่เราอธิบายไปในหัวข้อก่อนหน้านี้นะครับเวลาเปิดพวก AI ต่างๆมันต้องใช้ RAM ของการ์ดจอเยอะขึ้น2K ถ้าอยากจะได้ปรับไฮหน่อยปรับเฟรมเรทหลายๆก็ต้องเป็นตัว RAM 16 GB นี่คือตัวระดับกลางค่อนไปทางสูงสำหรับซีรีส์ในการเล่นเกม 2K นะครับ 5060 Ti ในตัว RAM 16 GB แต่ถ้าอยากจะปรับสุดนะครับโดยที่ไม่ต้องพึ่งพาในเรื่องของเฟรมเจเนอเรชันเอาแบบพลังดิบๆเลย 5070 คือคำตอบที่ดีมากๆนะครับถึงแม้ RAM นะคู่นี้จะเปรียบเทียบกัน RAM 16 มันจะดูมากกว่าก็จริงใช่ไหมแต่การเล่นเกม 2K เนี่ยมันอาศัยพลังของตัวการ์ดจอเพียวๆเยอะมากกว่าพลังของตัวชิปเซ็ต RTX 5070 เนี่ยจะแรงกว่าจะทรงพลังกว่า RTX 5060 Ti ดังนั้นการเล่นเกม 2K ครับถ้าคุณเป็นคนเล่นเกม 2K ที่งบจำกัด 5060 Ti ตัว RAM 8 GB ก็เพียงพอแต่ถ้าอยากจะปรับพวกเฟรมเจเนอเรชันอยากใช้ฟีเจอร์ที่มันหนักมากขึ้นเพิ่มเงินอีก 2,000 บาทขยับมาตัว RAM 16 GB ลูกเล่นต่างๆมันจะพลิ้วไหวเฟรมเรทมันจะดีกว่าเฟรมเรทมันจะนิ่งกว่าและเปิดเทคโนโลยีต่างๆได้มากกว่านั่นเองแต่ถ้าอาศัยพลังนะครับที่สุดของการ์ดจอในช่วงงบประมาณนี้ RTX 5070 คือคำตอบนะครับนี่คือการเล่นเกมในรูปแบบ 2K แนะนำเริ่มต้นตัวกลางและตัวสุดที่สุดเพียงพอกับ RTX 2K ปรับสุดทุกอย่างนี่เลยตามนี้เดี๋ยวตามไปดูการทดสอบการเล่นเกมไปเลยครับ You stink of junk food. What was that? Out of my face! Found them! Medic! Help! I need aid! Thank you! Join the light show!
アダム下がってて。อ้าวพี่แล้วเล่นเกม 4K ล่ะต้องใช้ตัวไหนแนะนำตัวไหนดีสำหรับ Adbic ผมบอกเลยว่านี่คือเทียร์ลิสต์ของผมในการเล่นเกมแบบ 4K ตาม Opinion ตามความเห็นของผมนะผมจะจัดเทียร์ตั้งแต่ตัวเริ่มต้นตัวระดับกลางไปจนถึงตัวระดับ High End ที่สุดนะครับสำหรับมุมมองของผมการเล่นเกม 4K เนี่ยถ้าคุณมีงบจำกัดนะคุณมาตัวนี้เป็นเบื้องต้นได้ก่อนเลยนั่นคือ RTX 5070 ถามว่าทำไมถึงเลือก 5070 ล่ะเพราะ1คือราคาใช่ไหมช่วงไม่เกิน 20,000 ต้องตัวนี้เท่านั้นแล้วก็การเล่นเกมนะครับถึงแม้จะมี RAM 12 GB ก็ตามทีแต่มันก็เพียงพอจะถูถ่ายเล่นเกมแบบ 4K ได้อยู่แต่ก็ต้องยอมรับกันนะว่า 4K คือปรับสุดไม่ได้นะครับเพราะว่าศักยภาพของการ์ดมันไม่ถึงแต่ถ้าอยากจะเริ่มต้นปรับกลางๆ RTX 5070 คือคำตอบที่ดีนะครับถัดมาครับนี่คือตัว RTX 5070 Ti ผมจัด Tier List สำหรับเล่นเกม 4K ให้เจ้า RTX 5070 Ti คือตัวระดับกลางย้ำว่ากลางนะยังไม่ใช่กลางบนด้วยซ้ำสำหรับ RTX 5070 Ti เนี่ยถือว่าแรงในระดับที่เล่นเกมระดับไฮได้อย่างสบายๆเลยแล้วก็ได้ RAM 16 GB อีกด้วยแต่เมื่อไหร่ก็ตามที่คุณอยากจะ require more อยากจะได้มากกว่านั้นนะฮะเอาไปเล่นเกมในรูปแบบ Ultra หรือพวก Extreme Cinematic ในหลายๆเกมที่เป็น 4K นะ 5070 Ti ยังเอาไม่อยู่ครับผมยังเอาไม่อยู่ยังได้เฟรมเรทที่ยังไม่น่าพึงพอใจเท่าไหร่โดยเฉพาะกับคนที่มีจอ 4K 240Hz แบบนี้ตัวนี้มันเล่นได้แต่มันเล่นได้อยู่ในหลายๆเกมอยู่ในระดับหลักร้อยถึงร้อยกลางๆนะครับแต่ถ้าคุณอยากได้ 4K แบบเฟรมเรทไหลๆแบบไม่ต้องเปิดเฟรมเจนอะไรเลยเนี่ยมันยังได้อยู่แค่ประมาณร้อยกลางๆนะครับซึ่งถามว่าดีไหมมันดีนะครับแต่มันยังไม่สุดไงก็เลยจัดอยู่ในกลุ่ม 4K ระดับกลางนะครับส่วนถ้า 4K แล้วอยากจะไปให้สุดก็ต้อง2ตัวนี้เท่านั้นเลยนั่นคือ RTX 5080 กับ RTX 5090 จริงๆแล้วตัวการ์ดจอในช่วงระดับกลางสูงที่ผมมองว่าคุ้มค่าที่สุดคือเจ้านี้ฮะ RTX 5080 เพราะราคาเพราะการกินไฟเพราะประสิทธิภาพแลกมากับเฟรมเรทต่างๆที่ประมวลผลได้ 5080 คือคุ้มที่สุดในช่วง 3-4 หมื่นในมุมมองผมนะครับเพราะมันสามารถเล่นเกม 4K ได้ทุกเกมแบบที่ใช้พลังดิบได้หมดหรือที่จะใช้ตัวพลังแบบ AI Multi Frame Generation หรือ Frame Generation ก็ตามทีได้หมดแล้วนะครับ 4K นะแต่ถ้าอยากจะไปสุดทาง RTX 5090 ก็คือคำตอบที่ดีเลยนะครับสำหรับคนที่ไม่ได้มีปัญหาเรื่องการเงิน cash flow คล่องๆก็จัดตัวนี้ไปได้เลย 5090 นะครับแต่เหนือสิ่งอื่นใด 5090 มันก็ต้อง require ตัว power supply หรืออุปกรณ์ต่างๆที่หนักหน่วงหน่อย 5080 ก็จะลดระดับลงมาได้ขึ้นอยู่กับเงินในกระเป๋าของคุณแต่นี่คือ tier list ของผมนะครับถ้าเอาแบบ 4K ปรับสูงๆได้เฟรมเรทสวยๆ2ตัวนี้ 5090 กับ RTX 5080 นะครับแต่ถ้า 4K นะครับในรูปแบบที่ปรับสุดก็ได้แต่เฟรมเรทมันอาจจะยังไม่ได้ไหลขนาดนั้น 5070 Ti คือคำตอบที่ดีแต่ถ้างบจำกัดอยากเล่น 4K ผมแนะนำมาเริ่มต้นที่ RTX 5070 ตัวนี้แหละครับ Hey, watch.
Hey, you! Thanks. Tango located! Enjoy the light show! Enemy there! Enemy located! Got one! Let's do this.
และนี่คือบทสรุปของผมกับการเล่นเกม 1K 2K และ 4K ในปี 2025 กับการ์ดจอ RTX 50 ซีรีส์ทุกรุ่นนะครับสรุปกันอีกทีก็คือถ้าเป็นความละเอียดระดับ Full HD ก็เริ่มต้น 5050 ระดับกลางบนก็ 5060 ระดับที่อยากจะปรับสุดทุกอย่าง Maximum สูงสุดก็ 5060 Ti 8GB และ 5060 Ti 16GB ถ้าเป็นความละเอียดในระดับ 2K นะครับเริ่มต้นก็แนะนำเป็น 5060 Ti ตัว RAM 8 นะครับตัวระดับกลางสูงก็จะเป็น 5060 Ti RAM 16 แล้วก็ตัว RTX 5070 นั่นเองส่วนถ้าคุณอยากจะเล่น 4K นะครับในมุมมองผม 5070 คือตัวเริ่มต้นตัวระดับกลางคือ 5070 Ti และเทียร์บนสุดก็คือ 5080 และ 5090 นั่นเองนะครับทั้งนี้ทั้งนั้นเพื่อนๆมีงบเท่าไหร่ก็จัดไปตามนั้นกันได้เลยแล้วก็เลือกการ์ดจอให้เหมาะสมนะครับแต่เหนือสิ่งอื่นใดสิ่งหนึ่งที่ต้องดูด้วยก็คือบริการหลังการขายนะครับสำหรับบริการหลังการขายเนี่ยอันนี้ตัวอย่างแล้วกันอย่างสติ๊กเกอร์ที่อยู่บนหน้ากล่องตัวนี้ก็จะเป็นบริการหลังการขายของทาง Ascenty ประเทศไทยนะครับซึ่งก็เป็นผู้นำเข้าสินค้าการ์ดจอของทาง Inno 3D ที่เชื่อถือได้นะครับใครที่สนใจก็อย่าลืมมองหาสติ๊กเกอร์รับประกันของ Ascenty ประเทศไทยหรือทาง Cinex ด้วยนะครับเพราะว่าทาง Inno 3D เนี่ยเขาจะมี2เจ้านะทั้ง Cinex แล้วก็ตัว Ascenty ประเทศไทยทั้งคู่ก็ดีทั้งคู่เลยนะครับสะดวกแบบไหนไปแบบนั้นถ้าอยู่แถวนนทบุรีไป Ascenty ถ้าอยู่ในกรุงเทพ Cinex ก็ได้นะครับเป็นทางเลือกที่ดีเลยสำหรับบริการหลังการขาย2เจ้านี้ส่วนการ์ดจอเองงบเท่าไหร่จัดไปเท่านั้นผมมี tier list เอาไว้ให้แล้วนะครับก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กันคอนเทนต์นี้ตั้งใจมากเลยนะครับสำหรับการทำเนื้อหาแล้วก็เรื่องของการทดสอบเนาะใครที่ชื่นชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กันให้ด้วยนะครับใครที่อยากจะดูคอนเทนต์อะไรเพิ่มเติมหรือมีข้อสงสัยแบบไหนอย่างไรก็พิมพ์ไว้เลยใต้คอมเมนต์เดี๋ยวดิ๊กจัดหามาทำให้นะครับสุดท้ายนี้ต้องขอบคุณทาง Inno 3D ด้วยที่เอื้อเฟื้อและจัดหาการ์ดจอมาให้ผมได้ทดสอบกันบอกก่อนนะนี่ไม่ใช่การ์ดจอของผมนะนี่คือการ์ดจอของ Inno 3D ทั้งหมดที่ผมยืมมานะครับถ้าไม่ได้ Inno 3D ก็ไม่ได้เกิดคอนเทนต์นี้เกิดขึ้นอย่างแน่นอนก็ต้องขอบคุณด้วยวันนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วครับสวัสดี